กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการไปรษณีย์ไทย XSCGP เปิดแคมเปญไปรษณีย์รีบอก 3 เปิดรับกล่องซองที่ไม่ใช้แล้วรีไซเคิลเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้เพื่อนน้องโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะคะไปรษณีย์ไทยร่วมกับบริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนหรือ SCGP นะคะเชิญชวนคนไทยร่วมรักสิ่งแวดล้อมอีกครั้งกับโครงการไปรษณีย์รีบอก 3 แนวภายใต้แนวคิดรีบอกทูสคูลนะคะหลังได้รับกระแสตอบรับต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2564 โดยในปีนี้ก็ไปรษณีย์ไทยแล้วก็ SCGP ก็เตรียมที่จะรีไซเคิลกล่องซองที่ไม่ใช้แล้วนะคะก็จะให้ทำเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้เพื่อส่งมอบให้นักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศในช่วงปลายปีนี้นะคะโดยผู้ที่สนใจสามารถรวบรวมกล่องซองที่ไม่ใช้แล้วมาให้ได้ที่ไปรษณีย์ไทยใกล้บ้านทั่วประเทศนะคะรวมทั้งจุดรับรวบรวมอื่นๆตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ค่ะดร.ธนันท์ สุพัทธพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดกล่าวว่าไปรษณีย์ไทยในฐานะหน่วยงานการสื่อสารและขนส่งของชาติภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้จัดโครงการไปรษณีย์รีบอกต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 แล้วเพื่อความต่อเนื่องในการสร้างประโยชน์สู่สังคมพร้อมทั้งรณรงค์ให้คนไทยเปลี่ยนมุมมองในการจัดการกล่องซองที่ไม่ใช้แล้วนะคะเปลี่ยนจากขยะบรรจุภัณฑ์ธรรมดาให้กลับมามีคุณค่าแก่สังคมอีกครั้งค่ะอีกทั้งมุ่งเน้นให้เกิดการลดขยะเพื่อสิ่งแวดล้อมตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนซึ่งโครงการไปรษณีย์รีบอก 3 เกิดขึ้นภายใต้แนวคิดรีบอกทูสคูลโดยไปรษณีย์ไทยจะรวบรวมกล่องซองที่ไม่ใช้แล้วจากคนไทยส่งให้กับบริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนเพื่อรีไซเคิลเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้และส่งมอบเป็นของขวัญทางการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้โครงการไปรษณีย์รีบอกเริ่มดำเนินการในช่วงปี 2563 ที่ผ่านมาสามารถรวมกล่องซองที่ไม่ใช้แล้วได้กว่า 72,000 กิโลกรัมสามารถรีไซเคิลเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้มอบให้นักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศได้ถึง224ชุดเลยนะคะแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงกลางปี 2564 ที่ผ่านมาที่ต่อยอดเป็นไปรษณีย์รีบอกเปลี่ยนจากกล่องซองที่ไม่ใช้แล้วเป็นเตียงสนามนะคะรวมทั้งกล่องบอกบุญบรรจุหน้ากากอนามัยทางการแพทย์มอบให้แก่โรงพยาบาลเพื่อใช้ในการรับมือกับภาวะการระบาดของเชื้อโควิด -19 ซึ่งสามารถรวบรวมกล่องซองกระดาษจากคนไทยได้ถึง 228,000 กิโลกรัมรวม 2 ปีนะคะมีปริมาณกล่องซองกระดาษกลับเข้าสู่ระบบรีไซเคิลกว่า 300,000 กิโลกรัมเป็นไปตามแนวคิดที่มุ่งเน้นให้เกิดการหมุนเวียนทรัพยากรหรือวัสดุกลับมาใช้ใหม่เพื่อให้เกิดการเสียลดลงนะคะจนนำไปสู่การไม่มีของเสียเกิดขึ้นซึ่งเมื่อเปรียบเทียบปริมาณการใช้ทรัพยากรที่เกี่ยวข้องก็พบว่ากล่องและก็ซองที่กลับมาสู่ระบบรีไซเคิลเหล่านี้ก็จะช่วยลดการตัดต้นไม้ได้ถึง 787,000 ต้นนะคะยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถช่วยลดการใช้พลังงานได้ถึง 1,155,880 กิโลวัตต์ลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์ที่เกิดจากบรรจุภัณฑ์แล้วก็เป็นตัวการของภาวะโลกร้อนได้ถึง 195,000 กิโลกรัมนะคะสามารถลดการใช้น้ำมันที่เกิดจากกิจกรรมในการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิงได้อีกถึง 11,000 แกลลอนนะคะแล้วก็ยังสามารถลดการใช้น้ำได้ถึง 2,200,000 แกลลอนค่ะนอกจากนี้โครงการไปรษณีย์รีบอกก็ยังได้รับการตอบรับจากหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะที่ตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมกล่องซองที่ไม่ใช้แล้วจำนวนมากในหน่วยงานและรวมเป็นจุดให้บริการรับรวบรวมกล่องซองจากประชาชนไม่ว่าจะเป็นการกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
บริษัท CPM จำกัดบริษัทเซเป้จำกัดมหาชนศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแล้วก็สเปรย์สถาบันการจัดการปัญญาพิวัตรหรือ PIM นะคะเป็นต้นสำหรับโครงการไปรษณีย์รีบอกเฟส 3นี้ไปรษณีย์ไทยก็ขอเชิญชวนคนไทยร่วมกันทำสิ่งที่ดีๆแล้วก็ส่งต่อความสุขไปสู่นักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนได้ง่ายๆเลยนะคะโดยนำกล่องซองที่ไม่ใช้แล้วมาให้ได้ที่ไปรษณีย์ทั่วประเทศนะคะที่ทำการไปรษณีย์รวมถึงจุดรับกล่องแล้วก็ซองของพันธมิตรตั้งแต่วันนี้จนถึงปัจจุบันก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31ตุลาคม2565นะคะขอพักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับช่วงที่3ของรายการค่ะ